สวัสดีครับผมฮันเตอร์นะครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องอะไรเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับผมสังเกตดูว่าคนไทยชอบจะเน้นการออกเสียงอยากจะพูดให้ชัดนะครับก็วันนี้จะแนะนำอยู่3คำที่จะพูดให้ชัดนะครับออกเสียงให้ถูกต้องนะครับก็มีอยู่ food fruit and foot คนไทยมักจะพูดคำพวกนี้ผิดออกเสียงเหมือนกันหมดเลยเราจะดูว่าคำพวกนี้มันต้องออกเสียงว่ายังไงนะครับก็ดูที่คำว่า food food f o o d เพราะว่าอาหารนะครับ food อันนี้ก็ต้องเป็นสระอู food แล้วเราจะเน้นตัว d คือตัวสุดท้ายของคำนี้นะครับก็จะเป็นเสียง d food food ลองพูดตามนะครับ food เก่งมากต่อไปคือคำว่า fruit ผลไม้นี่ครับ fruit ไม่เหมือนกันไม่เหมือนอาหารไม่เหมือนเท้าด้วยก็เป็น fruit ผลไม้สระอู fruit แล้วจะมีเสียง r ก่อนนิดนึงนะครับเวลาที่เราทำเสียง r ตรงนี้คือเราต้องใช้ลิ้นของเรานะครับมันจะแล้วลิ้นก็จะโค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับแบบนี้ fruit นะครับแล้วเราจะดูที่ตัว t ซึ่งก็คือตัวสุดท้ายตัว t นะครับก็ fruit สังเกตดูเวลาที่ผมออกเสียงให้สังเกตดูว่าปากของผมมันจะขยับยังไงมันจะทำตัวรูปทรงยังไงนะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะที่สุดนะครับเวลาที่เราพูดพยายามที่จะทำปากด้วยเหมือนฮันเตอร์นะครับมันจะช่วยได้เยอะนะครับต่อไปคือคำสุดท้ายก็คือเท้าก็คือ foot อันนี้ก็คือสระfoot ไม่มีเสียง r นะครับแล้วก็เสียงท้ายก็คือ t นั่นเองนะครับก็เหมือนคำว่าผลไม้ fruit นะครับ foot แต่ที่แตกต่างระหว่างสองคำนี้ก็คือตัว r อยู่ก่อนสระ foot ไม่มีนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะชอบสลับกันมานะครับเวลาที่คุยกับคนไทยเวลาที่เขาจะพูดภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียง2คำนี้3คำนี้ก็เพี้ยนน้อยนึงนะครับแต่เราจะแนะนำอีกคำหนึ่งนะครับซึ่งก็อาจจะยากน้อยนึงก็คือ flute เหมือนเมื่อกี้ฮันเตอร์พูดไม่ใช่หรอไม่ใช่มี fruit ผลไม้แล้วก็ flute ขลุ่ยนะครับซึ่งก็มันไม่เหมือนกันตัว flute ก็จะเป็น flute นะครับ flute สระเสียงเหมือนกันนะครับทุกอย่างก็เหมือนกันนอกจากตัว l กับตัว r แล้วจะฝึกกันด้วยนะครับตัว l กับตัว r flu สังเกตดูปากด้วยนะครับว่าลิ้นมันอยู่ตรงไหนมันขึ้นมาถึงฟันเลยflute นะครับแล้วก็ fruit ดูความชัดเจนของปากนะครับว่ามันจะออกเสียงยังไงนะครับแล้วลองฝึกการดูนะครับว่าเราได้หรือเปล่าคำว่า fruit คำว่า foot คำว่า food เราคำสุดท้าย flute ลองฝึกกันดูนะครับแล้วก็เจอกับฮันเตอร์อาทิตย์หน้านะครับขอบคุณครับ